Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, masasaksihan naman natin ang episode number 5. Dito lang yan sa pagpapatuloy ng The Trainee. Dito lang yan sa NS Premiere Reaction. Kung maalala nga natin, nang dahil sa matinding kaharutang mga nangyari nga syempre kay Bami at saka kay T or kay Tay, ayun, nabasag yung hard drive. Pero bago matapos ng episode, nakita nga natin at nasaksihan nga natin yung tinatawag nga na backup file. Pero, gayon pa man na masasabi ba na magiging successful in the coming episodes? Wow. Charatski. Oo, kasi talagang alam yon. Sabi nga hindi na daw mababawi yung yung nabasag na number 2 kung hindi naman dahil sa kaharutan ng mga lintik na yun. Pero ito na nga tayo sa pagpapatuloy nga ng internship situation syempre ni Ryan, syempre under the supervision of Jean. Ito namang si Pai magiging second AD na or second assistant director na siya. 'Di ba? Grabe yung naging twist dun sa story niya para sa susunod nga daw 'yon na nagagawin daw ata na parang music video, correct me. Pero ito na tayo dahil sisimulan na natin ang ating pagre-react sa susunod na nasa ng ballpen ko. Honestly, nawawala na naman siya. Simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Ito po ang episode number 5 in 3, 2, and 1. Let's play. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแค่ไม่กินน้ำเนี่ยค่ะดินมันจะพังหรือยังไงไปเร็วถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกินเลยตัวนี้แหละฮาร์ดดิสที่พี่เจนตามหาว่ากูไปยอมรับกับพี่เขาตรงดีกว่าไม่ได้นะเว้ยมึงอาจจะถูกตัดสิทธิ์ฝึกงานได้เลยนะเว้ยพวกมึงทำบ้าอะไรกันเนี่ยมึงคิดว่ากูโกรธมึงเรื่องที่ทำฮาร์ดดิสก์ตกเหรอวะกูโกรธที่พวกมึงทำอะไรไม่คิดแบบเนี้ยถ้าไฟล์หลุดขึ้นมามึงโดนฟ้องเลยนะไอ้เต้ผมขอโทษครับพี่แว่นที่ฉันกล้าพูดออกไปแบบนั้นอะพอพรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่ได้มาฝึกงานที่นี่แล้วหนูโกรธที่พี่เจนไม่ให้หนูช่วยรันกองหนูโกรธที่ให้หนูไปทำยูนิตเล็กๆหนูคิดว่าตัวเองเก่งใช่ไอ้เรื่องมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะแต่อันนี้มันทำงานเป็นทีมและที่เจนมาให้เราไปรันยูนิต B เนี่ยมันใช่ว่าเทสก่อนลงงานจริงถ่าย TVC คราวหน้าไปเป็นผู้ช่วยสอนเจนมาด้วยขอบคุณนะคะหนูจะทำวันนี้ไม่จนตายเลยพี่โอเคเอาไซส์ใหญ่สุดกรอบแพงสุดมาเลยนะคะhanap ko rin yung ballpen ko. Nalaglag lang pala sa floor. แต่ขอวันนี้เดี๋ยวที่สุดด้วยค่ะด่วนแค่ไหนมันต้องใช้เวลาอัดรูปอะค่ะคุณไงก็ส่งรูปมาเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวลองวางเท็กซ์ให้ดูพี่เขียนว่าอะไรคะงั้นเอาเป็นแบบว่า Love Forever รักเธอที่สุดไม่มีวันไหนที่ฉันไม่คิดถึงเธอค่ะisulat mo kaya ส่งรูปไปให้ทางไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเสร็จแล้วยังไงก็โทรเรียกนะแต่ขอไวๆด้วยค่ะ wow ค่ะ pinagmadali ไม่มีวันไหนไม่คิดถึงเธออันนี้อ่ะพี่อิงเอาสีสว่างๆอ่ะหัวนั้นน่าจะชอบdapat yung pang yung pang altar ang datingan. อะไรอ่ะ bakit? Ay! น้องหมากับแมวไปแล้ว Oho!
Aso pala! Akala natin kung anong klaseng paghaharot ni ate girl. Aso lang pala. Aso palang namatay. Go. Actually, akala ko kung ano yung ano nga niya, 'di ba? Firmam pala. Ay nako. Firmam pala siya. Kaya yun. Pero alam nyo, yung mga firmams, naintindihan natin yan kasi syempre feelings nila yan eh. 'Di ba? Towards their pets. 'Di ba? And yun, part nga naman talaga ng buhay nila syempre yung mga aso. 'Di ba? Ito na tayo. Na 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 na. Charot.โอ้พายมาไวจัง ก็มาปกตินะ มาก่อนชั่วโมงนึงเนี่ยนะปกติ mukhang inspired ka, girl. ไม่ติดอะไรวันนี้ Pero inspired ka ha, kaya ka parang nakatanga ata. ตื่นเต้นไหมจะได้เป็นผู้ช่วยสองอ่ะ ก็เฉยๆนะ พี่เขาให้ทำอะไรก็ท Pero excited ka pa rin. ำแต่แกก็ต้องทำงานกับฉันนะเว้ย เป็นผู้ช่วย 2.1 กับ 2.2 อะไรอย่างนี้ก็ได้อะ ผู้ช่วยมันมีถึงลำดับที่เท่าไหร่ล่ะพาย ก็แล้วแต่กองนะ ถ้ากองเล็กๆ ก็มีผู้ช่วยคนเดียว ผู้ช่วยก็ตรงตัวแหละ เป็นคนช่วยผู้กำกับ ถ้าผู้กำกับคือหัว ผู้ช่วยคือสองมือนี้ ช่วยเสริมไอเดียผู้กำกับทุกอย่าง ผู้ช่วยบางคนก็โตเป็นผู้กำกับด้วยนะ แก มันขึ้นเออร์เลอร์ แบบนี้นะนั่นก็แปลว่าพี่เจนก็เป็นผู้กำกับได้เหรอ ได้สิ กว่าจะเป็นผู้ช่วยผู้กำกับได้แบบพี่เจน ต้องผ่านประสบการณ์มาเยอะมากๆอ่ะ Oo. แต่ฉันว่าพี่เจนคงไม่อยากเป็นผู้กำกับอ่ะไม่งั้นคงทำไปนานแล้ว Lo, ฉันเดือนนะ sure ka? เอ๊ะ Naku, mukhang ito na naman yung hard drive. Hard drive 3! Oh my ไม่ต้อง gosh. มาถอนหายใจเลยนะ เขาบอกแล้วไง ว่าถ้าเธอถือฮาร์ดดิสก์อีก เขาจะไม่เดินด้วย เขาจับไว้แน่นมากเธอไม่หล่นหรอก Yun na naman yung harutan nilang dalawa. เมื่อไหร่จะเริ่มงาน Ano? กับพี่สักทีอ่ะช่วงเวลาเราก็มีเวลาส่วนตัวดิ นี่หายใจเข้าก็ต้องเกรงทุกที กลัวไปกระทบอีกก้อนเนี่ย ต่อมาเลยนะ มันเป็นแผนของการใช้เพื่อแย่งกันพูดมา Wala siyang kinalaman, gamit lang siya. ผมก็แค่อยากเคลียร์งานให้เสร็จไวๆอ่ะวันครบรอบจะได้อยู่ด้วยกันไง Hmm? ตัวเองก็ แล้วมียังไหวใช่ไหมที่ตามเต้มาฝึกงานที่เนี่ย ไหวแหละ แต่เซ็งอ่ะ อุตส่าห์ได้ฝึกที่เดียวกัน แต่ไม่ได้เจอกันเลย แต่ไม่เป็นไร Eh, di dapat Kaya lagi yun, kayo pwede. nagkikita talaga. Pamilya ko na. เขาจะพยายามหาเวลามาอยู่กับป้าหมีให้เยอะกว่านี้นะอดทนอีกนิดนะ 3 เดือนก็จบแล้ว Hmm. 3 months pa. Yeah. Pa? Ayun. Parang tanga.
Nakaganon ตอ siya นนี้ผม eh. ยุ่งกับทีม Hawak-hawak ตัวใหม่ niya. แต่ว่าผมมีงานให้พวกคุณ2 คนทำคนรู้จักของพี่ใบหม่อนเนี่ยเขากำลังจะทำ MV แต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีไอเดียไปขายลูกค้าเดี๋ยวผมส่งเพลงให้ฟังแล้วพวกคุณ2 คนก็ไปลองทำไอเดียมาพิชกันโอเคค่ะ ก็ทำพิชชิ่งไงเหมือนทำสไลด์รายงานนั่นแหละเข้าใจแบบไหนก็ทำมาก่อนเดี๋ยวผมสอนทำพิชชิ่งอีกทีนึงหน้าผมมีไอเดียให้คุณเหรอKailangan may magandang idea siya on the music video kasi ganun kahirap eh. Katulad ng iba parang 'di ba may mga kanta na may mga hindi lahat. May mga kanta na ang pangit ng naging outcome dun sa music video. Pero 'di ba better din yung alam mo yun, better din yung may ano eh, yung may good idea ka talaga, may magandang idea ka talaga. 'Di ba? Kaya nga 'di ba sa production hindi pwede ang pwede na. 'Di ba? So kailangan you need to exceed on that expectation of the music video, 'di ba? Ano, lag. Lag. Oh my gosh. นึกไม่ออกเลยเหรอ Oh no. แกลองนึกอะไรใกล้ๆตัวก็ได้นะ ไม่ต้องคิดเยอะ เช่นแบบหนังที่ชอบอ่ะ Ayan, pwede kang makagawa ng music video with that inspiration. Ayun lang. ตรงนี้ ฉันว่าแกคิดเยอะเกินไปเว้ย อะไรก็เป็นไอเดียได้ทั้งนั้นอ่ะ แกชอบอะไรบ้าง เกม แฟชั่น งานอดิเรก คน อะไรก็ได้เลยนะ ชอบอะไรเหรอ Ako, you need to know more nga talaga. Tama yung title ng episode na to eh, 'di ba?และนี่ก็เป็นโปรไฟล์ออฟฟิศนะคะ แล้วก็พ่วงกับของเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนถ้าคุณแหม่มเนี่ยอยากร่วมงานกับผู้กำกับหรือว่าโปรดิวเซอร์ท่านไหนเนี่ยสามารถแจ้งจูดี้ได้เลยค่ะขอพูดตรงๆเลยนะคะคุณจรินพรผู้กำกับดีๆสมัยนี้หายากมากมีแต่เด็กหัวนอกงานแต่ละอย่างออกมาแต่แต่งตัวโป๊ะๆกินเหล้ากินเบียร์ไม่ไหวค่ะจูดี้เข้าใจมากๆเลยค่ะถ้าคุณแหม่มอยากรู้จักผู้กำกับกับทีมงานของเราเนี่ยจูดี้สามารถนัดคุยให้ก่อนได้เลยนะคะเผื่อว่ามีอะไรที่คลิกหรือว่าไม่คลิกกันเนี่ยเวลาที่ร่วมงานกันเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาค่ะดีค่ะงั้นเดี๋ยวจูดี้ทำนัดให้เลยนะคะNgiti ka ngayon. Sige. คุณเจทีคะ Lalaban ka ba sa Olympics, Mr. JT? คุณเจทีคะถ้าคุณเจทีสนใจเนี่ยทางจูมีทีมมาร์เก็ตติ้งให้ด้วยนะคะส่วนเรื่องโปรดักชันเนี่ยก็ตามที่จูส่งให้เลยคุณเจทีคิดว่ายังไงบ้างคะคืองี้นะครับคุณจูดี้ผมมาเรียนจบมา4 ปีแล้วครับและทีเนี้ยผมอยากทำธุรกิจกับสิ่งที่ผมรักครับคุณจูดี้เข้าใจผมใช่ไหมเข้าใจมากๆเลยค่ะคุณบะหมี่ค่ะคุณบะหมี่ใช่ไหมครับผมรบกวนคุณบะหมี่ช่วยถ่ายวิดีโอจากมุมนั้นให้ผมหน่อยได้ไหมครับ Ooh. ได้อยู่ Go with it. ขอแบบเห็นผมแบบทั้งตัวเลยนะแป๊บนึงครับช่วยแน่นอนได้ไหมครับเพราะว่าผมอยากเห็นวิวครับ cause that's my hometown baby
New York. sure. Okay. ได้ค่ะ perfect ดูดีมากเลยค่ะ Tapos nahulog ang loob ni ni Bami kay JT ha. สำหรับจูนะคะจูคิดว่าคุณแหม่มเนี่ยน่าจะติดเรื่องคอนเซอร์เวทีฟนิดหน่อยค่ะ แต่จากที่จูได้คุยกับเลขาเขาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าทีมเขาก็เป็นวัยรุ่นอยู่นะคะจูเลยคิดว่าทำไป2 ออปชันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนคุณเจทีเนี่ยเขาโอเคนะคะ ที่จะให้ทีมเราทำพิชชิ่งไปเสนอ แต่เหมือนเขาจะมีผู้กำกับในใจแล้ว ทีต้องมารอคออีกทีค่ะว่าพาร์ทนี้เนี่ยจะเป็นของเราหรือเปล่า And that's number 1. บะมี่เป็นไรอ่ะที่จูดี้เขาพูดมาครบเปล่า แล้วไงวันนี้ไปคุยกับลูกค้าเป็นไงบ้าง ครบค่ะ หนูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าวันนี้ไปคุยอะไรมาบ้างลูกค้าถ่ายสเก็ตมีเต็มเครื่องกูเลย ใครนะใครถ่ายสเก็ต พี่ไม่เหมือนคะจูขอปรึกษาหน่อยค่ะพอดีว่าไทม์ไลน์ของคุณแหม่มกับคุณเจทีเนี่ยค่อนข้างจะตรงกันหรือเรียกว่าทับกันก็ได้ค่ะทีนี้ Sino hindi na drawing niya? คนมันไม่พออ่ะ งั้นเรื่องทีมเดี๋ยวจูจัดการให้ด้วย ก็ได้ เพราะงั้นคือต้องกันแบบนึงอ่ะไว้จ้างรับด้วยเพราะว่า Ganun talaga. ไม่ไปกินข้าวแล้วไง ไม่หิวครับ พี่เจนกินแล้วเหรอครับ ยังอ่ะ ประชุมตั้งแต่เช้ายังไม่จบเลย พี่เจนครับ ช่วยดูไอเดีย MV ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ นี่คืองาน MV ที่ผมให้หาไอเดียเหรอ คุณมีเวลาตั้งครึ่งวันทำได้แค่นี้เองเหรอ แล้วรู้ว่าผมชอบหนังแนวนี้ก็เลยมาแปะเอาใจว่างั้น ถ้าคิดตื้นๆแบบเนี้ย ผมว่าคุณนั่งเฉยๆจนถึงเวลาเลิกงานดีกว่า Ibig sabihin nun, you need to make it more. Parang, di ba? Parang mas palawakin mo pa yung idea mo. Kasi music video yan eh. Di ba? And for him, hindi pwedeng putyo-putyo ha. เพราะงั้นกลับบ้านได้แล้ว Ay, grabe siya. Pero di ba ang sabi niya, tuturuan niya on how to pitch? Di ba? Adi sana, nako, yan na naman si Jay na yan na naman si PJ na na ewan. Diyos ko. Ang sabi niya kasi 'di ba kanina, parang tuturuan niya, 'di ba, on how to pitch how to have an idea. Pero sana man lang sinabi na lang na hindi project to sa akin. Can you make it alam mo yung parang idadaan naman lamang sa masinsinang usapan. Hindi naman naabot sa mga ganyang usapan na if you have more shallow idea, umupo ka na lang dyan o kaya pag inanto ka, umuwi ka na lang, parang ganun. Wag naman ganun. Wag naman natin idaan sa mga ganung usapan. Parang nakaka-offend naman, di ba? Siya, ipagpatuloy na natin kaagad-agad dahil in fairness kay Mr. JT ha, oo. Ito na tayo. Simulan na natin kaagad-agad ang part number 2 sa kwento ng episode number 5 in 3, 2, and 1. Let's play.สวัสดีครับพี่จ๋า เป็นไร งานเยอะเหรอ เดี๋ยวโดนพี่เลี้ยงด่ามา ไอ้เจมันก็ปากนี้แหละ ทำงานกับมันมากี่ปีก็ปากดีไม่เคยตกอันดับ ให้เดานะ แกเรียนมาไม่ตรงสายแน่เลยใช่ปะ พี่จ๋ารู้ได้ไงอะครับ ดูก็รู้แล้ว ไอ้เจนมันไม่ชอบเด็กฝึกงานที่เรียนมาไม่ตรงสายอ่ะ ทำไมพี่เจนเขาถึงไม่ชอบคนที่เรียนคณะอื่นเหรอครับพี่จ๋า ถ้าเอาจากที่เขาพูดกันนะ เจนมันคิดว่าเข้ามาก็ลองฝึกเล่นๆอ่ะ ไม่ได้จริงจัง เอามาก็ทำอะไรไม่เป็น ไม่มีพื้นฐาน แถมต้องมาสอนใหม่จากศูนย์อ่ะ เนี่ยถามไอ้นี่ดู เจนมันมีปัญหากับเด็กฝึกงานทุกปีแหละ ใช่
ไอพี่เจมส์ผู้ช่วยนะ พี่เลี้ยงน้องมัน ใน2 ปีก่อนมันมีเด็กเรียนมาร์เก็ตติ้งมาฝึกทำผู้ช่วยไงแม่งทำได้ทีเดียวร้องไห้ลาออกไปเลย เก่งกับทุกคนในโลกนี้แหละเจนอ่ะหงอใส่ลูกค้าทำให้ได้ทุกอย่างไอ้ทำให้ลูกค้าทำไปเถอะแต่อะไรควรสู้เพื่อทีมก็ต้องสู้ปะวะนี่แม่งเอาใจลูกค้าไม่เห็นใจทีมเลยผู้ช่วยเหี้ยอะไรวะ True. Kaysa yung ikaw ay mapahiya, dapat, 'di ba? Dapat ano 'yan eh, dapat yung maayos lang na hindi naman kasi katulad ng iba na ang bagsik din naman kasi sa mga criticism, 'di ba? Na ang pangit ng idea mo, wag ka nang gumawa. Parang ganun. Wag naman alam niyo, I suggest din even you're in the production or not, dapat hindi ganun sa ano eh, 'di ba? Dapat hindi ganun ka harsh, 'di ba? Kasi ang pangit pakinggan na maririnig mo na lang na ang pangit ano yun? Ang pangit naman ng idea mo, hindi ko naman nagugustuhan, ano ba 'yan? Pero I experienced that one time. Oo, na-experience ko yung ganong remark before. Pero na-adapt ko yung mga ganong kapag pangit, alam na kung saan galing. May mga ganun akong remark before not maybe not just from this year but even before na kahit sa mga BL series, ito I'll be honest with you, sa mga Pinoy BL series, may mga remarks ako doon sa isa kong laptop before na ang pangit ng pagkakagawa talaga. Oo. And no doubt, 'di ba? Yung iba doon, ewan ko lang kung kamusta na. Tuloy na tayo. Pero ito kasi marketing to eh. Accounting naman to. สวัสดีครับป้า บินพิมพ์อาร์ตครับ ไหนบอกจะเอามาให้ตั้งแต่เมื่อวาน ได้ตรวจก่อนเอามาส่งไหม ตรวจแล้วครับ ให้ใครตรวจ ผมตรวจเองครับ ที่แผนกเนี่ยเขาไม่สอนกันหรือไงว่าพี่เลี้ยงนะต้องตรวจก่อนเอามาส่ง และสำเนาบัตรเนี่ยนะมันต้องตรงกับคนที่เซ็นรับ อันนี้มันเรื่องพื้นฐานเลยนะ แล้วนี่อีกต้องเช็คนะว่าไหนหัก 3% อันไหนหัก 5% โอ้นี่ผมผิดขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมก็ตรวจมาแล้วนะ ป้าดูผิดหรือเปล่าครับ Patay! Uh-oh. งั้นเดี๋ยวผมกลับไปแก้เองก็ได้ครับ มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ หรือจะให้เพื่อนฝึกงานคนอื่นทำก็ได้นะ คนที่เขาพอ busy รู้เรื่ sila, อง oo. Grabe ka naman. Grabe naman yung taga-accounting na yan. Siguro tumanda to sa stress. Yung walang masayang buhay, alam mo yon. Oo, talagang tinitigan mo la ulo hanggang paa eh. Ang sama kaya nun. Pero nung minsan, ayoko na magkwento. Tuloy na nga tayo. เราเลือกการ์ดเอง เขียนข้อความเองเนี่ย ลูกค้าเขาจะรู้สึกว่าเราใส่ใจ และเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนพิเศษ ส่วนการเลือกซื้อของขวัญขอบคุณลูกค้าเนี่ยไม่ยากหรอก แค่ดูให้เข้ากับแบรนด์เขาระวังเรื่องแบรนด์คู่แข่งทั้งทางตรงทางอ้อมบะหมี่เรื่องของขวัญเก่งไหมพี่รู้ปะบะหมี่เรื่องของขวัญเก่งที่สุดเลยนะบะหมี่มีเพื่อน18 คนบะหมี่เลือกให้นะเพื่อนชอบหมดทุกคนเลยบะหมี่มีเพื่อน18 คนเลยเหรอใช่พี่นี่แค่เพื่อนตอนมหาลัยนะ Tapos yung jowa niya maganda rin yung nagagawa. บะหมี่รู้หมดเลยว่าต้องเลือกอะไรให้งั้นบะหมี่ช่วยพี่คิดหน่อยสิว่าพี่ซื้ออะไรให้ลูกค้าดีลูกค้าเป็นแบรนด์น้ำอัดลมกำลังจะเปิดร้านอาหารกึ่งผับปลายเดือนนี้ภาพลักษณ์เขาเป็นยังไงอ่ะเขาเป็นนักดื่มปะแต่ถ้าเขาเปิดร้านแนวนี้บะหมี่ว่าซื้อไวน์ให้เขาดีไหมบะหมี่เลือกไวน์เก่งนะ
ถ้าเราคิดแบบนั้นเนี่ย ของขวัญของเราเนี่ย ก็จะไปกองกับของขวัญคนอื่น มันมีลองคิดดูนะ ลูกค้าเปิดร้านอาหารใหม่ แค่เขาออเดอร์เครื่องดื่มเองเนี่ย ก็น่าจะมหาศาลแล้ว แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นของตกพิเศษหน่อยเนี่ย ของชิ้นนั้นน่ะ จะตั้งอยู่ที่ร้านเขาตลอดไป So you need to think more about the gift. เกือบดีแล้ว Malapit ka na. Oo. Your idea was close. It means na malapit na siya dun sa target idea niya. Aba. 7:26. ยังไม่กลับหรอ ให้กลับก่อนเลย Na-scold na ano siya eh. ที่พี่เขาให้ทำโบช่วงนี้พี่เขาคงยุ่งๆอ่ะ กลับก่อนนะ สวัสดีค่ะพี่เจน กลับบ้านได้แล้ว พี่เจนกลับก่อนเลยครับ ผมไม่มีนโยบายให้เด็กฝึกงานกลับบ้านทีหลัง เพราะงั้นกลับบ้านได้แล้ว And you need to leave right away. Di ba? You need to leave right away. Oh. หิวแล้วไง ไม่หิว ไม่หิวแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ เสียงบีทบ็อกซ์ในลำคอเหรอ เดี๋ยวไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวข้างหน้านี้ก็ได้ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงไหนเหรอพี่เจน ถ้าพี่เจนรีบเนี่ย พี่เจนกลับก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมเดินไปกินเอง มันอยู่ข้างๆคอนโดผมอะเดินไป5 นาทีก็ถึงแล้ว คอนโดพี่เจนใกล้จัง ผมเป็นคนต่างจังหวัดอะพอเข้ามาทำงานกรุงเทพก็เลือกที่พักอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน ประหยัดเวลาเดินทาง แล้วก็ได้เวลานอนเยอะขึ้นด้วย ดีอ่ะ พี่เจนนี่อายุเท่าไหร่เนาะ เฮ้ยระวัง Ano ba yan? Going back to the question, ถามทำไม magkano? Ilang taon ka na? ผมแค่อยากรู้ว่า ต้องอายุเท่าไหร่เหรอถึงจะรู้ว่าตัวเองอยากทำงานอะไร ถึงได้กล้าซื้อบ้านอยู่แถวนั้นนะ ร้านนี้เนี่ยอร่อยนะ เวลา5 Ito yung after work ha, after work ito. เหนื่อยอะพี่เดินเลือกซื้อของตั้ง5 ชั่วโมงถามจริง แค่เลือกซื้อของให้ลูกค้าต้องละเอียดขนาดนี้เลยเหรอเขาได้ของไปฟรีๆได้อะไรไปก็โอเคหมดแล้วมั้ง ก็จริงที่ว่าลูกค้าเขาต้องโอเคหมดนะ แต่ว่ามันก็เป็นภาพลักษณ์ของออฟฟิศเราไง เราเลือกของที่ดีที่สุดให้เขาฟรีๆเพราะอยากให้เขามาจ้างงานเราอีก Oo, kasi dun lalabas on how to be a good to how to have a good company, 'di ba?
Kasi ganun talaga sila eh. And hindi yun pwede na, alam mo yun, hindi yun pwede na putyo-putyo lang eh, na parang ayan napaka-boring naman nung niregalo sa atin, ay paulit-ulit na lang yung niregalo. They need to come up with something new, 'di ba? And yun yung kailangan nila sa pagpapatuloy ng ating kwento. แล้วมีไหมที่ซื้อไปแล้วลูกค้าไม่ชอบ เยอะแยะ ตอนพี่มาทำงานใหม่ๆเนี่ย พี่ก็โดนด่าแทบทุกวันน่ะ จริงปะพี่จูดี้เนี่ยนะโดนด่า Sa mga ไม่ได้ unang หรอก araw พี่ไม่เคย kasi, โดนด่า พี่ว่าไม่น่ามีมั้ง ไม่รู้ดิ แต่ว่าพี่จูดี้อะอย่างเท่เลย วันนี้ที่เข้าไปคุยกับลูกค้านะ พี่รับมือได้ทุกแบบ ประสบการณ์ไงบะหมี่ AE อายุเท่าพี่เนี่ย เขาก็ทำได้หมดแหละ ไม่จริงอะพี่จูดี้อะอย่างเก่ง อยากสวยๆเก่งๆแบบพี่บ้าง ooh, หนูหมายถึง หนูแค่สวยอะยังไม่เก่ง yun lang. Mm. Well, kasi they were honed, 'di ba? Na-hone kasi sila eh. 'Di ba na-develop nila yun on their own. Ay, sarado na. Nako, นี่คุณโอเคปะเนี่ย yung nagka-crumble siya. คุณไปด้วย Oo. เดี๋ยวผมหาอะไรให้กิน แล้วฝึกงานเป็นไงบ้างอ่ะ ชอบไหม Mm. ชอบแล้ว ชอบมากด้วย Pero 'di ba sa case kasi nung ano ni Miss Judy, sa kanya kasi hindi pwede ang pwede na eh. 'Di ba? And yun yung isa sa mga natutunan ko before nung nag-intern din ako sa marketing. Kasi 'di ba yung kanilang ano is marketing, 'di ba? Yung kanilang department was under the marketing. Yet, alam niyo yun, hindi pwede ang pwede na. Hindi pwede na maganda lang, hindi pwede na binonggahan lang. Hindi. You need to exceed with those words talaga. Kasi yun yung ano eh, yun yung kailangan talaga. You need to exceed in those words na binonggahan, na alam mo yun na parang masyadong ginalingan ang marketing. Dapat ganun. Hindi pwede yung hanggang ito lang yung kilala mo. 'Di ba na parang sa ulo mo na yung kanilang alam mo yun yung ireregalo mo sa kanila. No, hindi ganoon. Dapat kahit hindi mo kilala yan, you know their brandings, you know everything. 'Di ba? And yun yung isa rin sa mga meaning ng hindi pwede ang pwede na. Kasi nung dati napagalitan ako sa ganyan eh. Ano, pwede na yung ganyan para sa iyo? Sabi ko, ay mali yun. Totoo yun. Napagalitan ako before. 'Di ba? By the way, highway. Basta laging tatandaan ha, hindi pwede ang pwede na sa ganyan. In order for the other people to make it as good as it is, kailangan talaga ay maganda ang maging outcome at hindi yan putyo-putyo lamang o hindi yan basta-basta lamang, di ba? By the way, highway, let's go to part number 3 in 3, 2, and 1. Let's play. Tao sa bài này nè.
Ewan ko if that will be under the minimalistic. Alam mo yon?ขอบคุณครับ งาน MV อ่ะมันต้องเล่าเรื่องมากกว่าโฆษณา ก็เหมือนทำหนังเรื่องนึงอ่ะจะหามูดแบบเดียวไม่ได้หรอก ถ้าคุณอยากทำผู้ช่วยเนี่ยคุณต้องดูหนังเยอะๆดูว่าเขาเล่าเรื่องให้คนเข้าใจยังไง ผมก็ชอบดูหนังนะแต่ว่าเป็นหนังทั่วไปอะ ทั่วไปยังไงอ่ะ ก็ที่ภาพไม่ได้สวยไม่ได้เท่เหมือนที่พายดูอะบ้านผมชอบดูหนังแอคชั่นแบบหุ่นยนต์สู้กันอะไรแบบเนี้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้กับงานได้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่เท่ จะเท่หรือไม่เท่เนี่ยอยู่ที่รสนิยมจะเอามาใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ยอยู่ที่ว่าคุณหาไอเดียจากหนังได้มากแค่ไหนคุณอาจจะดูละครคุณธรรมแล้วก็ได้ไอเดียเจ๋งๆไปทำโฆษณาสักตัวก็ได้ถ้าอยากดูหนังอ่ะหยิบได้เลยนะข้างหลังเดี๋ยวผมทำอะไรง่ายๆให้กินO, diba? Tapos paglulutuan ka pa niyan, ay iba. Oo. Pinaglutuan ka eh. Diba? Diba? Mm-hmm. At saka totoo yung dapat hindi lang sa isang mood ka mag-aano eh. You're not going to focus on one mood only, diba? ครับพี่เจวันมะรืนนี้ว่างไหมพี่ เรื่องเลยนี่เหรอ ใช่พี่พอดีผมติดไข้หวัดใหญ่มาผมว่าผมไปรันกองไม่ไหวแล้วอ่ะพี่ไปรันแทนผมได้ไหม Subay moโอ niyan. เคส่งรายละเอียดมาแล้วกัน ได้เลยครับพี่งั้นเดี๋ยวผมส่งพวกช็อตลิสต์พวก breakdown อะไรทุกอย่างไปให้พี่ดูนะครับผม โอเคเดี๋ยววันหาจะทักไป โอเคครับขอบคุณครับ มันจะไปทันได้ยังไงวะซีนใหญ่ให้ชั่วโมงเดียวเองเหรอซีนนี้ไม่ทันแน่ๆกินข้าว20 นาทีไม่พอปะ Yun yung nasa breakdown ตลอดเลยเหรอ ออกกองครั้งหนึ่งปัญหาเยอะตายมาทุกทางอ่ะไม่ว่าจะเป็นกล้องไฟเสื้อผ้าโลเคชั่นเราต้องคิดทางออกเผื่อไว้ให้หมด โหงานผู้ช่วยนี่มันกว้างขนาดนี้เลยเหรอครับ เคยได้ยินไหมอ่ะว่าถ้าผู้กำกับคือหัว ผู้ช่วยคือมือทั้งสองข้าง Yun และ yung ถ้าผู้ช่วย sinabi ni คือมื ano. อทั้งสองข้างเนี่ย นี่ มัน ไป ยังไม่พอนะมันยังเป็นเท้าทั้งสองข้างอีกง่ายเลยเป็นมือเป็นตีนเป็นทุกอย่างเท่าที่จะเป็นได้อ่ะ Mm-mm. เก่งกับทุกคนในโลกนี้แหละเจนอ่ะหงอใส่ลูกค้าทำให้ได้ทุกอย่าง จะทำให้ลูกค้าทำไปเถอะแต่อะไรควรสู้เพื่อทีมก็ต้องสู้ปะวะนี่แม่งเอาใจลูกค้าไม่เห็นใจทีมเลยผู้ช่วยเหี้ยอะไรวะ Mm. แล้วพี่ นี่ก็เป็นหนึ่งในการหาเล็บเหรอ พี่เคยเจอปัญหาเกี่ยวกับการเป็นผู้ช่วยไหมอะ ปัญหายังไงอ่ะคุยงานไม่เคลียร์แบบนี้เหรอ ประมาณนั้นนะครับ หรือเรื่องที่คนในออฟฟิศด่าผม ว่าผมไม่เห็นหัวทีมงาน สักแต่ทำงานเอาใจลูกค้า ไม่สนว่าใครจะเป็นยังไง ผมว่าเขาก็ได้แค่ด่า ผมรู้ดีว่าเจตนาผมคืออะไร ถ้าอยากเอากลับไปดูที่บ้านเนี่ย ผมให้ยืมนะ สมัยนี้เขายังมีคนใช้เครื่องเล่นซีดีด้วยเหรอครับ นั่นไง And hindi yan part ng digital ngayon. Oo. คุณเอาไอ้นั่นมาลองให้หน่อยดิ ไม่ใช่
คุณจะ No, บ้าเหรอ iPad มาจับนี่ก่อนเร็ว yan! คุณเอาแผ่นชมพูมาลองก่อนก็ได้เร็ว วางที่โต๊ะสิ Init na init ka na, tapos ang tagal pa. ขอโทษครับ กินได้ปะเนี่ยไม่ได้ใส่พริก ใส่ได้ครับ ผมกินเผ็ดได้ ผมไม่ใส่อ่ะ กินเผ็ดไม่ได้ Yun lang. Pero parang this is their best way to get to know more about each other ทำไม talaga. รู้เรื่อง And เนี้ that's ย the focus of this episode eh. ผมเคยดูเรื่องนี้กับพี่สาวอะแต่ว่าดูไม่จบ พี่สาวผมชอบไรอันกอสลิงอะ มาอีกหลายอันละแล้วดูบาร์บี้ยัง ต้องเป็นไรอันสกอตลิงที่แน่นหนังบูเพราะว่าบ้านผมดูหนังแอคชั่นอะ คือไลอันธรรมดาก็ไม่ชอบ ชอบไลอันบูบูว่างั้น ถ้าชอบอะไรอ่ะ ก็คิดต่อยอดเป็น MV ก็ได้นะ เพลงรักหวานจ่อยขนาดนั้นน่ะเอาหนังฆ่ากันมาเป็นเลฟได้ด้วยเหรอครับ ขึ้นชื่อว่าไอเดีย มันจะมาจากไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ Tama, ไอเดีย hindi ที sinabi สิ ni ของผม Pai. เนี่ย Oh. ยังมาจากหนัง Lord of the Ring เลย จริงๆ เนี่ย ผมดูเรื่องนี้ ก็เพราะว่าได้เข้ามาเห็นห้องพี่อะ ทำไม ผมเหมือนไดเวอร์เหรอ ก็คล้ายๆอะกลางวันเป็นอีกคน กลางคืนเป็นอีกคน พี่เนี่ยละเอียดมากกว่าที่คนภายนอกเห็นอีกนะ แล้วก็ผมไม่คิดว่าพี่จะไม่กินเผ็ดอะ เก่งนักนะ อะไรที่ไม่ใช่งานเนี่ย ตอนแรก Doon siya pa forte eh. ผมเครียดมากเลยอะตอนได้รับโจทย์อะกลัวว่าไอเดียของตัวเองจะไม่ดีพอ มันไม่มีไอเดียที่ดีแล้วก็ไม่ดีหรอกนะ มันอยู่ที่ว่าตอบโจทย์มากแค่ไหนมากกว่า อย่างวันนี้ที่ผมบอกว่างานคุณตื้นๆกลวงๆอ่ะมันก็ไม่ถูกต้อง ผมขอโทษนะ Ano daw? Wait, nawala ako มาก doon. แค่ไหน Sorry. มากกว่า อย่างวันนี้ที่ผมบอกว่างานคุณตื้นๆกลวงๆอ่ะมันก็ไม่ถูกต้อง ผมขอโทษนะ Buti naman. Buti naman ka mo. 'Di ba? เลิกเวอร์ดิเดี๋ยวมันหยดลงผมหมด กินเข้าไปหมด พี่พูดจริงอะ ก็จริงอะดิซื้อมาแพงด้วยเนี่ย แล้วมันก็ซักยากด้วยอะ เคยบอกไปแล้วไง ถึงเวลาขอโทษก็ขอโทษ งานคุณไม่ใช่ไม่ดี มันอาจจะแค่ยังไม่ตอบโจทย์ แต่มันก็ไม่มีไอเดียที่ไม่ดีเลยนะ Oo nga. Kasi ganun sa pitching eh. Ganun sa pitching, yun yung totoong pitching eh, 'di ba, na wala namang talagang wala namang sinabing pangit, wala rin sinabing maganda. Ang importante yung sorry, take two. Walang sinabing pangit, pero merong maganda. 'Di ba? Pag ayaw lang talaga at hindi pasok sa standards, oo, kahit maganda 'yan, kahit maganda 'yan, kahit maganda 'yan tapos hindi pasok sa standards ng production, it's not what they think of. 'Di ba? Hindi 'yun papasa eh. Kailangan mag-match yung standard, yung requirement na hinahanap at kung maganda. 'Di ba? Kasi merong katulad nung sinabi ko kanina sa part 1, merong pangit pero nandun sa standard. Merong maganda na wala dun sa standard. 'Di ba? So there's no perfect with that. 'Di ba? The real perfect one is if it matches the requirement and if it is good. 'Di ba? So tuloy tayo sa kwento. ผมเคยบอกพี่โจไปแล้วนะว่า ผมเป็นพี่เลี้ยงที่ไม่ดีหรอกสอนใครก็ไม่เก่ง วันนี้ผมเดินยุ่งทั้งวันเนี่ยเลยพาไปด่าคนแบบนั้นนะผมขอโทษจริงๆนะ Ano
แล้วฝึกงานเป็นไงบ้างชอบไหม1 วัน 3,000 อารมณ์ 3,000 emotions ไม่ค่อยชอบหรอกพี่ แต่ว่าตอนเนี้ยชอบแล้ว ชอบมากด้วย โอ้ย talaga ba? ไหนอัน ไหนอัน tulog na กลับบ้านคุณไปได้แล้ว ไหนอัน Kaya mo na, ramdam na niyang matulog dyan, wala ka na magagawa. Diba? Bagay ganayan ay ganayon. เขาบอกว่าให้ซื้อโดนัทมาจีบคนที่ชอบอะ Yun nga, 'di ba? So alam na natin. Alam niyo yung skill na gusto ko pang i-improve, yung being a detail oriented. Kasi sa totoo lang. Kahit nung nagsimula ako, okay naman yun. Nung nagsimula ako dito sa pagre-react, medyo na-develop ko na siya yung pagiging detail oriented. Kaya lang nung medyo nagtatagal na ako, mga 1 year, mga 2 years, alam ko yung mga alam ko na yung mga kalokohan ko dito sa NS Reaction Pero nung na-realize ko na I'm out of the detail, nung nag-start ako dito sa Thai BL Reaction, sabi ko yun yung kailangan kong i-improve. Kasi alam ko sa sarili ko na doon ako mahina. 'Di ba? I'm not that I will be honest with you guys, no, na even though I feel myself na very immature when it comes to that kind of thinking. 'Di ba? Sa ganyan. Well, kasi sabi nga nila, we can be mature of anything, but we can be immature also of anything. 'Di ba? Sabi nga, wala naman talagang perpekto sa buhay natin. We might be immature that needs a development. And we can be mature enough. 'Di ba? On some angles of our lives. 'Di ba sometimes kaya na natin yung time management Ako totoo to nakakaya ko na yung time management especially at this point in my life, 'di ba? Pero yung pagiging detail oriented doon ako kulang. 'Di ba? Sa outside ng YT doon mas okay ako sa detail oriented. Kaya lang dito sa reactions, 'di ba sabi sa inyo may mga different angles tayo sa buhay pero dito sa reactions doon ako kulang sa detail oriented. Na nung minsan may nag-comment sa akin, ikukwento ko before we start the part number 4, no? Na nung nasa A Tale of 1,000 Stars reaction ako, may nagko-comment, 'di ba, na parang there was something na parang it put on its negativity against me. 'Di ba na hindi ako kesyo focus, hindi ako, alam mo 'yun, na parang na kahit si Von, yung aking friend from anywhere. Yung aking kasamahan din sa NS Live na si Von. Sinasabi niya sa akin, 'di ba na minsan na katulad ng isang scene, yung isang series din, yung The Sign, 'di ba? Napapagalitan ako. Sabi, 'di ba alam mo na yung ganyan? Yung parang feeling ko napapagalitan ako talaga. So yun yung kailangan ko talagang ma-develop pa sa sarili ko talaga. 'Di ba? Na kahit hindi ako kahit hindi ako mag-react ng BL, kahit manood lang ako, yun yung kailangan kong i-develop. Without the need of anything, without the need of any people. 'Di ba? Or pwede rin with the guidance lang pero not personally needed. 'Di ba? Kahit sa mga NS Reacts, kahit sa mga NS podcast, yun yung kailangan ko rin talaga. So parang seminar ko rin siya talaga. Ipagpatuloy na natin sa part number 4 in 3, 2, and 1. Let's play.
Okay, tara. Sa kwarto yan. Sa office pa rin. Ooh, yeah. Look into my eyes. Yun yung buhay sa editing room talaga, no? Oh. Uy! Nakakagulat เหนื่ yung อยไหม ganun, ah. ทำงานแบบนี้ ก็เหนื่อยนะพี่ แต่ก็สนุกดีอ่ะ ซื้อของขวัญเยอะที่สุดในชีวิตเลย ถ้าบะหมี่อยากรู้อะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนให้หมดเลย ถึงบะหมี่เนี่ยจะไม่ได้ตั้งใจมาฝึกงานที่นี่ก็เถอะ แต่พี่อยากให้บะหมี่ได้อะไรกลับไปเยอะๆนะ รู้สึกงี่เง่าเลยอ่ะ ที่มาฝึกงานตามแฟน พี่เง่าอะไร รักกันก็ดีออก เฮ้ย หนูลืมแฟน Itong si Miss Judy, mukhang wala tong jowa. Oo. มันโทรมันคุยโทรศัพท์ทิ้งเลยหรือไงเนี่ย Wala, hindi. ไม่ต้องแฟนหนูในตลาด แต่ก็ตามเขาไปทุกที่เนี่ยนะ Patay. Alam niya lahat. She knows everything about you. Grade 10 first sem. นี่ แกเลขที่ 16 เหรอ เราบะหมี่เลขที่ 17 นะ Ano kaya nagustuhan niya kay Tay, ano? เราไม่ชอบกินขนม Yun lang. เราก็ไม่ชอบ แต่เขาบอกว่าให้ซื้อโดนัทมาจีบคนที่ชอบอะ Ba't ka pa bumili ng para sa kanya? Yun lang. Pangalawang basag na yun, ah. Basag trip din talaga tong si Tay. Grade 11, Sem 2. Iniwanan niyang tulog si ano. นี่เหรอน้องมะหมี่ที่เขาปฏิเสธมึงอะ ดิ แม่งบอกกูว่ามีคนที่ชอบอยู่แล้วเซ็งสัตว์ เฮ้ยทางนี้ทางสะดวกแล้วนะเว้ยเข้าไปคุยกับน้องเขาเลย แม่งจะดีเหรอวะ Pumasok pa rin pala talaga siya sa loob. Okay. We got that point. Grad day. เขียนเสื้อให้หน่อยดิ ให้เขียนอะไรอ่ะ
เขียนอะไรก็ได้ Tapos nakalagay dun anything. เรียบร้อย Nakalagay talaga dun siguro sabi na. เขียนดีๆดิเขียนอะไรเนี่ย เอ้าก็เธอบอกว่าเขียนอะไรก็ได้อะ Oo nga naman. เขียนความรู้สึกอะจะเขียนด่าเราก็ได้ที่เราแอบชอบแก หรือว่า Wow! จะเขียนว่าเรานอนน้ำลายไหลก็ได้ เราขี้เกียจก็ได้ เราพูดมาก อะไรก็ได้อ่ะ แล้วแต่อ่ะ เขียนใหม่เลย โอเค Tapos anything ulit yun. Mabilis kasi siyang kausap eh. Kahit ganun siya ka-weirdong tao eh. เขียนแล้วเหรอ เขียนอะไรอ่ะ เคยกลับไปอ่านที่บ้านก็ได้ หวี อืม อยากดูอ่ะ You drool in your sleep, but that's cute. Ah! In fairness, na-highlight sa part na to yung kanilang love story, ha? It's 9 a.m.ชิบหายแล้ว โดนด่าแน่เลยกู Ayun, sige. Hindi mo bahay yan. Oh. ปิดแอร์ให้ด้วย ออกไปแล้วปิดประตูให้สนิท เดี๋ยวมันล็อกเอง At white polo shirt niya yan, ah. Ni Jane. Oh, bihis na anak. Anak talaga. Okay. Hơi thê à? งาน MV เหรอ ใช่ครับ แต่ว่าผมไม่ได้คิดเองหรอกนะครับ พี่เจนเขาช่วยแนะนำเรื่องการหาไอเดียแล้วก็หาเรฟอะครับ โห เดี๋ยวนี้คือกลายเป็นน้องรักไอ้เจนไปแล้วเหรอ ดีนะ ไม่หรอกครับ เขายังด่าผมอยู่เลยอะครับ แต่ผมก็ไม่คิดนะครับว่าเขาจะมาแนะนำเรื่องงาน MV ครับ ทำไมคิดงั้นน่ะ ก็มีคนบอกว่าพี่เจนเขาไม่ชอบน้องฝึกงานที่ไม่ตรงสายครับ นี่ต้องไปเชื่อเขา คนมันพูดไปเรื่อยแหละ จริงๆเมื่อก่อนไอ้เจนนะมันก็เป็นเด็กฝึกงานเหมือนกับพวกเธอเนี่ยไฟแรงด้วยนะแต่ว่ามีอยู่งานหนึ่งที่ต้องเอาไอเดียเด็กฝึกงานเนี่ยไปขายลูกค้าแล้วพอดีว่าแบบเขาเลือกของอีกคนอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้เจ้าของไอเดียเนี่ยมันก็เลยได้ไปช่วยกำกับด้วยเงี้ยพี่ว่าเจนมันคงแบบเสียใจอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กคนนั้นน่ะเรียนมันก็ไม่ตรงสายใช่ไหมแล้วตอนหลังอ่ะต้องมีบริษัทอื่นมาซื้อตัวไปอีกเจนคงแบบไปทิ้งโอกาสนี้แล้วแบบคนที่อยากได้โอกาสจริงๆเนี่ยเข้าใจปะที่มันฝังใจแหละวิ่งจำได้เลยตอนนั้นน่ะเสียใจเป็นว่าเป็นเวรเลย Kaya ganun siya ka-perfectionist today eh. มันไม่อะไรหรอก Di ba? ดูดีดิถ้ามันไม่สนใจแล้วนะป่านนี้แม่งเมินใส่ไปแล้วไม่เสียเวลามานั่งสอนนั่งด่าอย่างนี้หรอกนี่เราเขาจริงนะกับรุ่นเราเนี่ยเทียบกับรุ่นอื่นเนี่ยเขาชอบพวกเรามากนะถึงไม่ค่อยได้พูดก็เถอะ O di ba? Hindi man niya maipadama yun, at least alam niya. นี่ใส่เสื้ออะไรตัวเบลอเลยเนี่ยแล้วลายของเจนเนี่ยมันเห็นยังเนี่ย Oo, halata niya. Nahalata niya, B. Pero bakit nga kasi ang laki ng shirt na yan? Parang oversize ang datingan. Ayan. Ayan.
Kasi naman to si Ryan. Pagka sinabing antok na, doon na natulog. Ang bira talaga tong batang to. Nakatulog talaga siya. Aha. เปลี่ยนสไตล์เหรอจ้าวันนี้โอปป้าสุด Oh! Opa daw! Hoy, opa daw oh! Siya ngayon yung may bright day, bakit? Pero ang tanong, napatay mo yung aircon. Baka mamaya may mga snow na dun sa kwarto niya, ha? Nako ka. After work. ไม่มีใครคุยกันเลยเหรอ Wala. โอ้ไปก็ได้ ไม่สนุกเลย เราไม่มีอะไรคล้ายกัน Wala nga talaga. Wala nga talaga nag-respond sa akin. Diba right after 5 minutes ata? Tuloy tayo sa kwento. ไปก็ได้ ไม่สนุกเลย เราไม่มีอะไรคล้ายกันหลายเรื่องเหมือนกันนะไม่เหมือนแค่อย่างเดียวพี่ไม่ติดแฟนทำวันนี้หนูว่าแฟนนะติดพี่มากกว่าพี่ไม่มีแฟนจริงปะพี่จูดี้พูดได้สิว่าฉันยังไม่คิดว่าพี่แกจะเก่งทุกด้านขนาดเนี้ย นี่เขาจ้างมึงมาอวยปะเนี่ย เลิกพูดเรื่องพี่เลี้ยงสักทีได้ปะ เนี่ยเหรอที่มึงบอกว่ามึงมีความรักอะ ๆ คนเราอะนะถ้ามันรักมันชอบใครอาการมันออกแน่ ใช่เหรอวะ ชอบเลยเหรอ มึงชอบใครนะไลออน Uh-oh. Hoy! Ano kaya ang mangyayaring bulgarang kwento? Na ating masasubaybayan? Sa ating papapatuloy ng ating reaksyon? Pero sa totoo lang, siya kasi yung may pinakamalaking struggle the whole day eh. Sino ba ito? Si Pa ano? Paano naman kasi napagalitan din siya dun sa marketing. Di ba? Pero yun, alam nyo, grabe din talaga grabe yung naging love story talaga nila that made this fourth part highlighted enough, di ba? Dun sa naging kwento nga ni anong pangalan niya nito? Ni Bami at saka ni Tay, di ba? Dun sa naging love story nga nila. Pero itong preview ng next episode can explain something eh. Di ba? Paano ba maging katulad ni Bami according to Miss Judy? Judy nga ba yung name? Judy, ako ng Judy, baka mamaya mali yung name niya. Diba? Mali ba natin na yun yung pangalan niya, diba? Pero yun, the best way daw kasi talaga, diba, to be in this company talaga is for you to train, is for you to be trained enough and not to be as perfect yung kaagad-agad. Diba? O, tama, Miss Judy nga. Tama. Nahanap ko na eh. Jane, Ryan, Pabami, Tay, Pai, Judy, Baimon. Tama. So, yun. Hindi naman talaga kailangang maging as perfect as it is. Diba? It has its own development on its road to, and it has its own road for you to be perfect. Diba? Kasi sa life, alam nyo, life might get harsh onto you, pero may isip mo rin talaga that this life will be with you even though you are getting harsh on yourself. 'Di ba? Kahit pinahihirapan mo na yung sarili mo through those ideas, minsan nape-pressure ka lang talaga. 'Di ba? Pero 'yun, while we're watching on the final remarks of this episode na regarding alam mo yun, regarding nga dun sa mga chismis nga, minsan talaga wag ka makikinig sa chismis. Pwede ka makinig, di ba? Pwede ka makinig sa chismis, pero kailangan wag kang magse-self doubt on that kasi yun yung makaka-apekto sa iyo eh.
Diba? And in order for you to know, diba, about the gossip, if that was true or not, you should ask one person. And that focal person or yung person na tinutukoy na yon, alam mo yun, can always confirm. Wala namang masama, diba? So yun na nga ho, diba? So wala namang masama dun. So, eto na tayo. Yan na nga ho ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin. Dito lang yan sa episode number 5 ng The Trainee series ng GMMTV. This is my commentary. This is my own opinion and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Subida. Have a great day. Keep safe. At kayo nga ho ay nakatutok. Dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. At dito sa NS channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. And always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo nga ho ay nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe. And bye!